ต่อให้นักโต้คลื่นจะเก่งกาจชำนาญขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีคลื่นให้โต้ก็โต้ไม่ได้แต่ถ้าไม่มีฝีมือและความเชี่ยวชาญต่อให้คลื่นจะลูกใหญ่ขนาดไหนเขาก็โตไม่ได้นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดสำหรับปีนี้ก็ว่าได้ครับจากหนังสือลัคกี้ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโชคชะตาครับโชคเป็นสิ่งที่พูดยากบางครั้งโชคดีก็อาจแปรเปลี่ยนเป็นโชคร้ายหรือบางครั้งเมื่อเราเจอโชคร้ายอนาคตเจ้าโชคร้ายนั้นก็อาจแปลเปลี่ยนกลับกลายเป็นโชคดีฉะนั้นเรื่องของโชคพูดยากมากครับแต่ไม่ว่าอย่างไรแล้วทุกช่วงชีวิตของเราพึ่งพาสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามหากเราต้องการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเราทุกคนต่างปรารถนาที่จะโชคดีครับฉะนั้นเราจะมาทำความเข้าใจสิ่งที่ลึกลับที่สุดในการมีชีวิตก็ว่าได้โชคครับผ่านหนังสือ Lucky You are listening to The Library Podcastตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของโชคกันผมชอบบทเรียนจากหนังสือ Lucky นะครับต้องบอกกันว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้ทำบทเรียนผ่านพอดแคสต์หนังสือ Lucky ไปเรื่องของโชคเป็นสิ่งที่ควบคุมกำหนดชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนรับรู้ได้เหมือนกันว่าบางครั้งโชคร้ายก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่บางครั้งอยู่ดีๆเราก็มีโชคดีเข้ามาในชีวิตโดยที่เราไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงเลยฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เราควรจะทำความเข้าใจครับผมมีโอกาสได้เรียบเรียงบทเรียนจากหนังสือ Lucky อีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ผมจะสรุปออกมาเป็นเฟสให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจง่ายๆเพราะเราทุกคนต่างปรารถนาที่จะโชคดีแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะสมปรารถนาใช่ไหมครับซึ่งแต่ละส่วนที่ผมจะนำมาสรุปให้นะครับจะเกี่ยวข้องกับทุกมิติของชีวิตเลยเราจะมาเริ่มกันแต่ละเฟสนะครับเรื่องของโชคเฟสแรกคุณคิมโดยุนผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดก่อนครับว่าชีวิตของเราสิ่งที่จะนำพาโชคมามากที่สุดคือเรื่องของคนครับฉะนั้นส่วนแรกที่เราควรให้ความสำคัญเพราะมีผลกับโชคชะตาของเรามากที่สุดคือคนครับคนหรือความสัมพันธ์ที่รายล้อมรอบตัวเราองค์ประกอบนี้มีผลกับโชคกว่าที่เราคิดผมจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่มที่กฎข้อที่1 Who's lived by your side สังเกตว่าใครที่อยู่ข้างๆคุณนี่คือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณผมจะสรุปบทนี้ออกมาง่ายๆคุณผู้ฟังจะเห็นภาพทุกคนเลยผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสความสัมพันธ์รอบตัวความสัมพันธ์รอบตัวของคุณผู้ฟังทุกคนเขาเป็นคนแบบไหนเขาพูดจาอย่างไรเขาปฏิบัติกับคนรอบข้างแบบไหนนั่นคือโชคหรืออาจจะบอกได้อีกอย่างนั่นคืออนาคตที่คุณกำลังจะเป็นทำให้ผมนึกถึงประโยคอันคลาสสิกของคุณจิมโรนครับตัวตนของเราความสำเร็จของเราอนาคตความสุขของเราจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดสิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับสิ่งที่คนรอบตัวของคุณทำนั่นก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนในสิ่งที่คุณทำด้วยหากคนรอบตัวของคุณใน1วันใช้คำพูดถึงเรื่องของอนาคตความสำเร็จการพัฒนาตัวเองการยกระดับชีวิตให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับคือคนที่คุณกำลังจะเป็นตรงกันข้ามเลยหากคนรอบตัวของเราใช้เวลาส่วนใหญ่พูดไปกับเรื่องของอดีตซุบซิบนินทาพูดถึงเรื่องไร้สาระใช้ชีวิตไปวันๆทำงานโดยไม่ได้มีวิสัยทัศน์นั่นก็เป็นอนาคตที่คุณกำลังจะเป็นเช่นกันฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากอาจจะบอกว่าสำคัญที่สุดในเรื่องของคนก็ว่าได้คุณจะต้องสังเกตว่าใครที่อยู่ข้างๆคุณและคุณใช้เวลาร่วมกับใครมากที่สุดผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังผมอยู่ตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเรามักจะแนะนำอยู่เสมอเลือกเพื่อนคบเพื่อนที่ดีคบบัณฑิตอย่าไปคบคนที่เกเรตอนเด็กๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกสอนบทเรียนนี้ตลอดถามว่าฟังหรือเปล่าก็ไม่ค่อยฟังครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะมีโมเมนต์นี้ตอนเด็กๆที่เราถูกสอนให้เลือกเพื่อนคบเราจะไม่ค่อยฟังแต่เมื่อเราโตขึ้นเรากลับเลือกที่จะทำตามสิ่งที่เขาเคยสอนเลยโดยที่เขาไม่ต้องมาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนี่คือความเป็นจริงครับมันทำให้ผมได้อีกบทเรียนหนึ่งก็คือบางประสบการณ์บางบทเรียนก็มีแค่การเวลาเท่านั้นที่จะให้เราได้ฉะนั้นนี่คือกฎข้อที่1สำหรับเรื่องของคนครับสังเกตว่าใครที่อยู่ข้างๆคุณ
ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อที่2ในเรื่องของคน You can't hike to the mountain without Sherpa คุณไม่มีทางขึ้นเขาเอเวอเรสต์ได้ถ้าขาดชาวเชอร์ปาหรือชาวเซปานั่นเองข้อนี้ผมชอบมากชาวเชอร์ปาคือใครแล้วเขามีความสำคัญอะไรเกี่ยวกับโชคผมจะลองเปรียบเทียบให้คุณผู้ฟังเห็นภาพแบบนี้เขาเอเวอเรสต์เป็นยอดเขาที่มีความอันตรายใครก็ตามที่ต้องการไปถึงยอดเขานั้นจำเป็นต้องมีชาวเชอร์ปานำทางถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกว่าลูกหาบนั่นเองแต่ถ้าเป็นภูเขาเอเวอเรสต์มันจะมีความอันตรายมากกว่าทั้งความหนาวพยันตรายทางภูมิประเทศซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ไปอ่านประวัติของชาวเชอร์ปานะครับชาวเชอร์ปาเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการเดินเขาสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นร่างกายของพวกเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือทนต่อสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เลวร้ายได้ฉะนั้นเขาจะมีความสามารถเหนือคนทั่วไปในเรื่องของการเดินเขาและคุณคิมโดยุนก็ได้บอกเลยว่าหากนักท่องเที่ยวหรือคนธรรมดาต้องการจะไปเดินบนยอดเขาเอเวอเรสต์ถ้าไม่มีชาวเชอร์ปาจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยจะไม่มีคนนำทางจะไม่มีคนแข็งแกร่งกว่ามามอบประสบการณ์ให้นี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ลึกซึ้งครับยอดเขาเอเวอเรสต์ลองเปรียบเทียบเป็นยอดเขาความสำเร็จคุณต้องพึ่งพาใครสักคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์ด้านนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าเราไม่มีคอนเนคชันเลยถ้าเราไม่มีคนที่เก่งกว่าเรามาให้คำแนะนำเพดานความสำเร็จของเรามันจะย่ำอยู่กับที่มันจะตันนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ลึกซึ้งครับหากคุณจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่การพึ่งพาโชคชะตาในเรื่องของคนคุณต้องมีชาวเชอร์ปาคุณต้องมีคนที่คอยชี้แนะนำทางเราจะเรียกคนเหล่านั้นว่าโรโมเดลหรือต้นแบบคนที่เป็นแรงบันดาลใจซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับข้อต่อไปครับกฎข้อที่3 There's someone in books มีคนอยู่ในหนังสือครับหากชาวเชอร์ปาคือคนที่จะมาคอยชี้แนะนำทางผู้คนเหล่านั้นส่วนหนึ่งอยู่ในหนังสือครับข้างหลังผมนี่เลยหนังสือเปรียบเสมือนเรื่องราวของคนคนหนึ่งและเขาได้ตกผลึกบทเรียนทั้งหมดปรัชญาการใช้ชีวิตลงไปผ่านตัวอักษรในหน้ากระดาษนับร้อยนับพันเล่มมีคนอยู่ในหนังสือครับหนังสือเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมานับไม่ถ้วนหากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองก็ไม่ต่างจากการที่คุณยืนอยู่บนไหล่ยักษ์ครับเป็นคำพูดของคุณเซอร์ไอแซคนิวตันเมื่อคุณมีความรู้จากคนที่เขาอาจจะอาบน้ำร้อนมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนคุณจะสามารถเข้าถึงความรู้นั้นได้โดยที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนี่คือความมหัศจรรย์ของการเรียนรู้ครับฉะนั้นชาวเชอร์ปาหรือผู้ชี้แนะนำทางคุณสามารถค้นหาได้จากตำราบทเรียนทุกวันนี้โลกโซเชียลมีเดียก็เป็นหนึ่งในนั้นครับกฎข้อที่4 dress yourself แต่งตัวให้พร้อมครับหากพูดถึงเรื่องของโชคชะตาที่ดีส่วนหนึ่งมาจากคนแต่เมื่อโชคชะตามาหาเราคนบางคนจะมอบโอกาสบางอย่างมาให้เราถ้าเราแต่งตัวไม่พร้อมต่อให้โอกาสนั้นมันจะดีขนาดไหนเราก็รับไว้ไม่ได้ครับผมจะเล่าประสบการณ์หนึ่งในตอนที่ผมยังทำงานเป็นพนักงานประจำจะมีคำศัพท์ที่เขาพูดกันแต่งตัวให้พร้อมคำว่าแต่งตัวให้พร้อมในที่นี้เป็นการสื่อความหมายโดยในว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสเข้ามาหาเราแต่ถ้าโอกาสนั้นมาแล้วแต่เราไม่พร้อมที่จะรับโอกาสนั้นต่อให้โอกาสนั้นมันจะใหญ่ขนาดไหนเราก็รับไว้ไม่ได้การแต่งตัวไว้ให้พร้อมบางงานอาจจำเป็นจะต้องใช้วุฒิการศึกษาในการที่จะเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณไม่มีวุฒิแต่โอกาสนั้นมาแล้วคุณก็เลื่อนไม่ได้เพราะคุณไม่ได้แต่งตัวให้พร้อมหรือแม้แต่เรื่องของการทำธุรกิจเมื่อมีลูกค้ารายใหญ่มาสั่งงานคุณแต่ธุรกิจของคุณไม่สามารถที่จะสเกลอัพหรือพยายามที่จะสร้างผลผลิตเพื่อที่จะตอบโจทย์ของลูกค้ารายนั้นได้ต่อให้ผลตอบแทนมันจะใหญ่ขนาดไหนแต่คุณก็รับไว้ไม่ได้เพราะคุณแต่งตัวไม่พร้อมหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานเกิดอยู่ดีๆหัวหน้าหรือบริษัทมอบหมายงานที่เป็นโปรเจกต์ที่สามารถชี้ตายอนาคตได้เลยแต่เผอิญคุณไม่มีความสามารถหรือความเชี่ยวชาญมากพอคุณก็ไม่สามารถรับโอกาสที่ยอดเยี่ยมนั้นไว้ได้ฉะนั้นแต่งตัวให้พร้อมครับโอกาสหลายอย่างจะมาจากคนวันใดวันหนึ่งจะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ท่านต้องแต่งตัวให้พร้อมลองดูว่าจะวางแผนทำให้ตัวเองพร้อมมากที่สุดได้อย่างไรนี่คือเฟสที่1ในเรื่องของคนครับโชคชะตาส่วนใหญ่ในชีวิตของท่านมาจากคนเฟสที่2 notice สังเกตครับการสังเกตเกี่ยวอะไรกับเรื่องของโชคชะตาผมกล้าบอกเลยว่าหลายครั้งโอกาสหลายอย่างที่คนประสบความสำเร็จเขาเจอมาจากการสังเกตทุกท่านลองสังเกตดูว่าธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้จุดเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆของการสังเกตปัญหาครับธุรกิจเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาคนที่ประสบความสำเร็จเห็นปัญหาบางอย่างของมนุษยชาติแล้วต้องการที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนั้นสาเหตุมาจาก
การสังเกตคุณคิมโดยุนเขาได้อธิบายไว้เป็นแบบนี้ครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2กฎข้อที่1 Your future live in what you watch and listen อนาคตอยู่ในสิ่งที่คุณดูและคุณฟังพูดง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่คุณดูและคุณฟังอยู่เป็นประจำนั่นคือตัวพยากรณ์อนาคตครับและเป็นตัวพยากรณ์ที่แม่นยำมากด้วยผมจะให้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูครับอันนี้แม่นระดับหนึ่ง Facebook YouTube หรือสื่อโซเชียลมีเดียที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดเมื่อเปิดเข้าไปเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับหากเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเป็นเนื้อหาให้แรงบันดาลใจเป็นบทเรียนการประสบความสำเร็จนั่นก็คืออนาคตนั่นคือตัวพยากรณ์อนาคตคือสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นในทางตรงกันข้ามหากคุณเปิดโซเชียลมีเดียไปเจอแต่ข่าวที่ไร้สาระข่าวซุบซิบนินทาเรื่องราวของชาวบ้านที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชีวิตนั่นแหละครับอนาคตของคุณก็กำลังจะถดถอยลงไปโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นเราสังเกตได้จากจุดนี้เลยหน้าฟีดโซเชียลมีเดียของคุณเนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องอะไรดูแลตรงนั้นให้ดีครับหากวันนี้เป็นเนื้อหาที่ยังไม่ได้ดีมากนักก็ลองพยายามค้นหาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองมากขึ้นในสื่อ YouTube นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านใช้ YouTube อยู่ก็ลองเปลี่ยนไปเสพสื่ออาจจะเป็นประวัติศาสตร์การพัฒนาตัวเองและหน้าสื่อหน้าฟีดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนไปในแนวทางของการพัฒนาตัวเองและหลังจากนั้นครับเมื่อเราอินพุตหรือเสพสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองเข้าไปบ่อยๆกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราพูดถึงกันมันจะเกิดขึ้นครับเขาจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาให้ฉะนั้นโชคส่วนแรกจากการสังเกตเลยคือสังเกตสิ่งที่คุณดูและคุณฟังให้เข้มงวดครับข้อที่2 decision create your luck การตัดสินใจจะหล่อหลอมเป็นผลลัพธ์แห่งโชคชะตาเราทุกคนตัดสินใจในชีวิตอยู่ตลอดเวลาในแต่ละวันครับคุณผู้ฟังตัดสินใจเป็นร้อยเป็นพันเรื่องการไม่ตัดสินใจก็เป็นหนึ่งในการเลือกนะครับเรื่องของการสังเกตส่วนที่2มันจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหลายครั้งการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆมีผลกับโชคในชีวิตผมจะยกตัวอย่างจากจุดที่เล็กที่สุดจะออกจากบ้านกี่โมงจะตื่นตอนไหนตื่นมาแล้วจะออกกำลังกายหรือจะเล่นโทรศัพท์การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันจะหล่อหลอมเป็นโชคชะตาในอนาคตหากตอนเช้าตื่นขึ้นมาออกกำลังกายเรียนรู้พัฒนาตัวเองตั้งแต่หัววันเลยอนาคตและโชคชะตาของคุณก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากขึ้นตรงกันข้ามหากเราตื่นมาและทำสิ่งที่มันไม่ได้มีความหมายไร้สาระเปิดโซเชียลมีเดียโชคชะตาในวันนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราได้ปรารถนานี่คือโชคชะตาส่วนเล็กแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคชะตาที่มีอิทธิพลใหญ่ๆในชีวิตมันจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเมื่อถึงทางแยกครับถึงจุดหนึ่งคุณผู้ฟังจะเจอทางแยกในชีวิตมันจะมีอยู่2ทาง1เป็นคนสำคัญกับ2ทำสิ่งสำคัญคุณจะมี2ทางเลือกการเป็นคนสำคัญหากคุณเลือกทางนี้คุณจะได้ชื่อเสียงได้อำนาจได้การยอมรับแต่คุณอาจจะเป็นต้องทำสิ่งที่มันขัดกับคุณธรรมของตัวเองแต่ทางเลือกที่2ทำสิ่งสำคัญอาจจะไม่มีใครยอมรับในสิ่งที่คุณทำในด้านนี้คุณอาจจะไม่ได้ชื่อเสียงคุณอาจจะไม่ได้เงินทองแต่คุณจะได้ทำสิ่งที่ตรงกับคุณธรรมของตัวเองมันจะมีอยู่2ทางเลือกครับนี่คือการตัดสินใจที่มีอิทธิพลอย่างมากในชีวิตและเจ้าการตัดสินใจ2ทางนี่แหละไม่มีใครรู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรแต่ผลลัพธ์แห่งโชคชะตาจะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคุณเองครับการตัดสินใจจะนำพาเราไปสู่โชคชะตาบางอย่างเสมอฉะนั้นไตร่ตรองนึกให้รอบคอบในทุกๆครั้งที่ตัดสินใจเพราะโชคชะตาของท่านอยู่ในนั้นครับนี่คือส่วนที่2ที่คุณคิมโดยุนได้พูดถึงต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่3 habits นิสัยครับความคิดกำหนดเป็นคำพูดคำพูดกำหนดเป็นการกระทำการกระทำกำหนดเป็นนิสัยนิสัยกำหนดเป็นโชคชะตานี่จะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่คลาสสิกและเหนือการเวลาครับนิสัยกำหนดโชคชะตาของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อหากวันนี้นิสัยของเราไม่ได้ถูกฝึกปรือความสำเร็จในอนาคตก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงฉะนั้นมาดูกันว่าคุณคิมโดยุนให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนิสัยว่าอย่างไรครับกฎข้อแรกเรื่องของนิสัยครับ catch your only one chance จับได้1เส้นให้มั่นและอดทนจับได้1เส้นให้มั่นในที่นี้คือโฟกัสครับจดจ่อหากเราต้องการทำสิ่งสำคัญในชีวิตของเรามันจะไม่ได้มีเยอะแต่ถ้าเราทำสิ่งสำคัญหลายอย่างทำหลายสิ่งหลายอย่างมันจะไม่มีอะไรสำคัญเลยฉะนั้นเรื่องของการโฟกัสการจดจ่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเคยพาตัวเองตกไปอยู่ในช่วงของการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือเราจะเรียกกันว่า multitask หลายครั้งเวลาเรา multitask
เราไม่มีอะไรที่เป็นผลงานดีๆขึ้นมาเลยกลับกลายเป็นว่าเราทำอะไรครึ่งๆกลางๆหากคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ต่างจากการที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยฉะนั้นจับได้1เส้นให้มั่นลองตอบตัวเองดูว่าใน1วันนะครับเริ่มจากสเกล1วันก่อนกิจวัตรหรือการกระทำอะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและคุณได้เอาสิ่งนั้นมาเป็นสิ่งแรกในการลงมือทำหรือไม่หากเราเอาสิ่งสำคัญไปทำหลังจากสิ่งที่เร่งด่วนสิ่งที่สำคัญนั้นก็จะไม่ถูกกระทำด้วยศักยภาพที่แท้จริงของเราฉะนั้นหากอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งสำคัญ put first thing first ครับทำสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกเพราะสิ่งสำคัญก็คือสิ่งสำคัญส่วนสิ่งที่ไม่สำคัญต่อให้เราจะทำมากขนาดไหนมันก็ไม่สำคัญนี่คือส่วนที่1จับได้1เส้นให้มั่นข้อที่2 play on your gameเล่นเกมที่คุณมีโอกาสชนะครับเล่นเกมที่คุณสามารถมองหาชัยชนะได้อย่าเล่นในเกมที่คุณจะแพ้ 100% ผมจะยกตัวอย่างถึงนิทานกระต่ายกับเต่าที่ผมชอบเล่าบ่อยๆนะครับคุณผู้ฟังเคยฟังนิทานเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆเต่าไปท้ากระต่ายแข่งเต่าวิ่งแข่งกับกระต่ายแต่กระต่ายเผลอไปนอนหลับเต่าก็เลยสามารถวิ่งแซงจนเข้าเส้นชัยก่อนกระต่ายได้ถึงแม้การแข่งขันครั้งที่1เจ้าเต่าจะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าหากมีการแข่งขันครั้งที่2หรือครั้งที่3แทบจะไม่มีทางเลยที่เจ้าเต่าจะชนะกระต่ายในการวิ่งแข่งกันนี่เป็นภาพสะท้อนที่ว่าต่อให้คุณจะเก่งขนาดไหนคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าเกมที่คุณเล่นมีโอกาสชนะหรือไม่หากคุณทำในสิ่งที่คุณไม่มีโอกาสชนะเลยต่อให้คุณจะฝึกปรือพยายามมากขนาดไหนชัยชนะมันก็อาจจะไม่ได้ตกมาอยู่ในเอื้อมมือของคุณฉะนั้นคุณต้องตอบให้ได้ก่อนอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีและเจ้าสิ่งที่คุณทำได้ดีนั้นเป็นสิ่งที่คุณรักหรือไม่ลองตอบ2ข้อนี้ดูก่อนครับเพราะถ้าคุณทำได้ดีและคุณรักในสิ่งที่ตัวเองทำโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมันก็มีเพิ่มมากขึ้นและเมื่อคุณหาสิ่งที่คุณรักและทำได้ดีได้แล้วมันก็จะย้อนกลับไปในข้อที่1จับได้1เส้นให้มั่นจับสิ่งที่คุณค้นหาเจอให้มั่นและอดทนทำอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเลยครับนี่คือเรื่องของนิสัยเพียงแค่2นิสัยนี้ก็ทำให้คุณได้เจอโชคชะตาที่ดีงามเข้ามาในชีวิตแล้วต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่4ก็เป็นการทบทวนตัวเองครับการทบทวนตัวเองคือการกลับมาตกผลึกความคิดหรือการกลับมาทำความเข้าใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งข้อนี้สำคัญมากหลายครั้งเราค้นหาคำตอบบางอย่างเจอจากการกลับมานั่งคุยกับตัวเองถ้าเราไม่เคยกลับมาทบทวนตัวเองเลยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เราก้มหน้าก้มตาทำอยู่ขยันทุกวันเลยมันใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าฉะนั้นข้อนี้สำคัญครับผมจะมาเริ่มจากการทบทวนตัวเองสำหรับกฎข้อแรกนะครับข้อแรกจะเกี่ยวข้องกับคำพูดแต่ไม่ใช่ของเราครับของผู้อื่นสำหรับกฎข้อนี้ครับ all the words are your mirror คำพูดที่คนอื่นทักหรือคำพูดที่คนอื่นพูดกับเราบ่อยๆมันอาจเป็นภาพสะท้อนสิ่งที่เราเป็นครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตคนรอบตัวของเราชอบทักว่าเราเป็นคนแบบไหนหากเขาใช้คำแบบนั้นบ่อยๆนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เราเป็นบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้บางคนอาจจะบอกว่าเรามีความเป็นผู้นำบางคนอาจจะบอกว่าเราเป็นคนมีวาทศิลป์บางคนอาจจะบอกว่าเราเป็นคนใจร้อนหากมีใครทักเราในเรื่องนั้นบ่อยๆมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆครับว่าเราเป็นคนแบบนั้นมันคือการสังเกตมันจะเชื่อมโยงกับเฟสก่อนหน้านี้แต่คำพูดของคนอื่นที่เขาใช้ทักเราบ่อยๆสามารถเอามาตกผลึกความคิดหรือทบทวนตัวเองได้และเราจะมาดูข้อที่2ข้อแรกเป็นคำพูดของคนอื่นส่วนข้อนี้เป็นคำพูดของตัวเราเองครับ Did your words attracted luck คำพูดของคุณเรียกโชคหรือผลักไสโชคตรงนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังกลับมาทบทวนกับตัวเองคำพูดที่คุณใช้โดยเฉพาะเวลาที่เจอปัญหาคุณมักจะพูดในการแก้ปัญหาหรือการกล่าวโทษผู้อื่นครับตรงนี้แหละครับสามารถเป็นภาพสะท้อนได้เลยว่าคุณจะเรียกโชคหรือผลักไสโชคเวลาเจอปัญหาคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะชี้นิ้วมาที่ตัวเองเขาจะไม่ชี้นิ้วกล่าวโทษผู้อื่นเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาก็คือโลกภายนอกมีแค่ความคิดการกระทำการตอบสนองของตัวเองเท่านั้นที่เขาควบคุมได้นั่นต่างหากคือสิ่งที่เราควรจะใส่ใจและนำมาแก้ไขหากคำพูดของเราเป็นไปในทางที่แก้ปัญหาโชคดีจะเข้ามาโอกาสจะเข้ามาผู้คนจะอยากสนับสนุนเราผู้นำที่ยอดเยี่ยมเวลาเจอปัญหาเขาจะไปที่กระจกแล้วก็กล่าวโทษตัวเองแต่เวลาเจอความสำเร็จเขาจะเดินไปที่หน้าต่างแล้วก็ส่งความสำเร็จนั้นให้กับคนที่ทำงานให้เขานี่ก็คือหลักของผู้นำจากคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เช่นกันฉะนั้นคำพูดที่คุณใช้โดยเฉพาะเวลาเจอปัญหาดึงดูดโชค
หรือผลักใส่โชคครับนี่คือเฟสที่4การทบทวนตัวเองทีนี้ต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่5เป็นเรื่องของการยอมรับครับผมจะย้อนกลับไปในตอนแรกก่อนเรื่องของโชคเป็นเรื่องที่พูดยากวันนี้โชคดีมะรืนนี้คุณอาจจะเจอโชคร้ายก็ได้เจ้าโชคดีนั้นอาจจะเป็นภาพลวงตาหรือโชคร้ายในวันนี้อุปสรรคความล้มเหลวในวันนี้อาจจะกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าให้คุณเอาไปต่อยอดสู่ความสำเร็จในอนาคตก็ได้ไม่มีใครรู้เลยครับฉะนั้นเฟสนี้จึงสำคัญยอมรับครับพอพูดถึงเรื่องของการยอมรับผมจะพูดถึงบทเรียนข้อแรกครับ be patient อดทนบางครั้งโชคชะตาก็เล่นตลกบางครั้งความล้มเหลวก็มาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นจนทำให้คุณไม่กล้าลงมือทำต่อแต่ผมจะมีบทเรียนหนึ่งที่คุณครูท่านหนึ่งเคยสอนผมตอนอยู่มัธยมอดทนครับคำว่าอดกับคำว่าทนอดคือการอดในสิ่งที่เราปรารถนาแต่ผู้อื่นไม่ให้ทนในสิ่งที่ผู้อื่นมอบให้แต่เราไม่ได้ปรารถนานี่คือความหมายของคำว่าอดทนซึ่งเป็นความหมายที่ลึกซึ้งมากบางครั้งคุณต้องยอมรับในสิ่งที่ได้รับมาไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่บางครั้งคุณเองก็อยากได้บางสิ่งบางอย่างแต่ผู้อื่นไม่มอบให้คุณก็จำเป็นต้องอดไว้ก่อนฉะนั้นแล้วความอดทนเป็นสิ่งที่จำเป็นหากให้ผมดูว่าคนคนนึงจะประสบความสำเร็จหรือไม่ความอดทนจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ผมจะดูเพราะบางครั้งชีวิตก็เล่นตลกบางครั้งคุณก็ไม่สมหวังและหลายครั้งมันเป็นแบบนั้นความอดทนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นหากคุณไม่อดทนมากพอคุณก็จะล้มเลิกและถ้าคุณล้มเลิกความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างไรจริงไหมครับคุณผู้ฟังฉะนั้นข้อแรกครับอดทนข้อที่2 life is unpredictable and heaven will give help to the one who held himself first จริงๆแล้วข้อนี้แปลออกมาได้ลึกซึ้งมากครับชีวิตคาดเดาได้แสนยากความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแต่กระนั้นแล้วสวรรค์จะส่งโชคลาภให้กับคนที่ช่วยเหลือตัวเองก่อนเสมอครับบางครั้งคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองเขามักจะเป็นคนที่โชคดีคุณผู้ฟังลองสังเกตดูใครก็ตามที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองลงมือทำต่อให้จะผิดหรือถูกแต่เขายอมรับผลที่ตามมาส่วนใหญ่จะเจอโชคดีส่วนใหญ่ฟ้าดินจะส่งโชคดีให้กับพวกเขาฟ้าดินจะช่วยเหลือคนที่กล้าลงมือทำกล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับชีวิตของคุณจะเจอโชคดีก็ต่อเมื่อคุณเต็มใจรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงนี่คือการก้าวเข้าสู่ชีวิตของการเป็นผู้ใหญ่ครับมันคือเรื่องของการยอมรับสิ่งที่คุณทำไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือล้มเหลวแต่คนที่มีอำนาจในการตอบสนองสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยตัวท่านเองต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่6เป็นเฟสสุดท้ายนะครับ action กระทำครับต่อให้เราจะโชคดีขนาดไหนแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เดินหน้าความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงหากวันนี้ไม่ออกตัวเดินหน้าวันพรุ่งนี้เราอาจจำเป็นต้องวิ่งตามไม่มีใครรู้เลยฉะนั้นการลงมือทำคือการ take action ให้เกิดผลลัพธ์ข้อที่1 just begin something แค่เริ่มลงมือทำครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนมีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีทฤษฎีบางอย่างที่เอาไปต่อยอดเป็นความสำเร็จที่คุณได้นิยามเอาไว้ขาดเพียงแค่การลงมือทำหลายคนอาจจะติดอยู่แค่จุดนี้จุดเดียวแค่ลงมือทำเท่านั้นเองฉะนั้นลองแบ่งงานที่ใหญ่ให้เป็นงานที่เล็กแล้วลงมือทำดูบางทีงานใหญ่หรือปัญหาใหญ่ๆที่มันดูยุ่งเหยิงมากเลยเพียงแค่เราแบ่งปัญหาออกมาเล็กๆคลายไปทีละปมคุณอาจจะได้วิธีแก้ปัญหาโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นครับปัญหาในชีวิตไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่คุณจะแก้คุณมีเวลาแก้ปัญหาทั้งชีวิตขอแค่ได้เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้แต่ถ้าหากวันนี้คุณไม่เดินหน้ามันก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะต้องวิ่งไล่ตามและเชื่อเถอะครับหลายครั้งเราวิ่งไล่ตามไม่ทันฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับ just begin with something หากวันนี้คุณมีความฝันคุณอาจไม่จำเป็นต้องสนว่าโชคชะตาจะนำพาหรือไม่ขอแค่ลงมือทำเท่านั้นเลยทีนี้ผมจะพูดถึงกฎข้อสุดท้ายสำหรับเรื่องของ action ครับ You won't get any prize if you didn't buy even a lottery คุณจะไม่มีทางถูกรางวัลถ้าคุณไม่แม้แต่จะไปซื้อลอตเตอรี่ครับทำให้ผมนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้อ่านเจอในหนังสือมีชายคนหนึ่งครับไปขอพรกับพระเจ้าอยากถูกลอตเตอรี่จะได้ร่ำรวยพอร่ำรวยแล้วจะได้มีความสุขก็เลยไปขอพรกับพระเจ้าแต่ผ่านไปผ่านมาชายผู้นี้ก็ไม่ร่ำรวยสักทีก็เลยไปบ่นกับพระเจ้าพระเจ้าก็เลยตอบมาเลยว่าเจ้ามาขอพรอยากจะร่ำรวยด้วยการถูกลอตเตอรี่แต่ตั้งแต่เจ้าขอพรเรามา
เจ้ายังไม่เคยไปซื้อลอตเตอรี่เลยเจ้าจะถูกได้อย่างไรพระเจ้าตอบแค่นั้นครับนี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้หลายครั้งเราอยากโชคดีแต่เราไม่แม้แต่จะสร้างโชคให้ตัวเองหลายครั้งเราอยากให้ผู้อื่นหยิบยื่นโชคมาให้แต่เมื่อพอคนอื่นหยิบยื่นโชคมาให้เรากลับไม่มีอะไรเตรียมพร้อมที่จะรับโชคนั้นมาเลยก็กลับกลายเป็นว่าโชคนั้นกลายเป็นรถที่วิ่งผ่านหน้าไปและเราขึ้นไม่ทันฉะนั้นครับหากอยากจะถูกลอตเตอรี่ก็ขอให้ซื้อลอตเตอรี่หากอยากประสบความสำเร็จในการมีชีวิตก็ขอให้เริ่มต้นสร้างวิถีชีวิตของความสำเร็จตั้งแต่วินาทีนี้มันเรียบง่ายเท่านั้นเองครับและเมื่อท่านทำสิ่งเหล่านี้ได้โชคทั้งหมดที่ผมพูดมาตั้งแต่วินาทีแรกจะเข้ามาหาท่านเองโชคเป็นเรื่องพูดยากครับเราควบคุมโชคไม่ได้แต่เราควบคุมตัวเองให้พร้อมรับกับโชคชะตาเหล่านั้นได้ไม่ว่าจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายในอนาคตทั้งหมดมันจะแปลเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราตั้งแต่วันนี้โชคดีก็อาจเป็นโชคร้ายได้ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมโชคร้ายก็อาจเป็นโชคดีได้ถ้าเราเอาบทเรียนจากโชคร้ายนั้นมาต่อยอดเป็นความสำเร็จและนี่เป็นเหตุผลครับว่าทำไมบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้เป็นบทเรียนที่ควรค่าแก่การกลับมาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Lucky ที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังนะครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาเต็มจากหนังสือ Lucky ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับทุกตำราความสำเร็จเป็นตำราที่พวกเราคัดเลือกมาให้เพราะอิสรภาพความสำเร็จความมั่งคั่งในชีวิตขึ้นอยู่กับความรู้จะเป็นเครื่องยืนยันอิสรภาพในชีวิตสิ่งเหล่านี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนนี่คือเหตุผลที่เรามานั่งเรียนรู้ด้วยกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ